สวัสดีครับชื่อเด็กชายนนท์วิโรจน์เสรีวันนี้ครับอายุ8 ปีครับอยู่โรงเรียนสยามสามตาครับวันนี้อยู่งานมหาวิทยาศาสตร์ในเทคโนโลยีปี2553โดยภายในงานมีนิทรรศการต่างๆไว้มากมายและสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองมาเป็นนักข่าวรุ่นจิ๋วก็เชิญมาพบกันได้ที่บูธโลกดิจิตอลตั้งแต่วันนี้ถึง22 สิงหาคมที่ไวเทควังนากิจกรรมดีๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดอย่าลืมครับ